ก็อยู่ที่โป๊ะเรือนะครับมารอเรือที่จะนั่งไปชมวิวนะครับเดี๋ยวเรารอกันอีกสักพักนะครับอีกประมาณ10 นาทีมีตั๋วอีกไหมครับตั๋วนะครับเดี๋ยวเรามานั่งเรือเที่ยวกันนะครับ